มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยวันนี้โมก็จะมาแชร์เรื่องการทำงานเนาะที่เชื่อว่าถ้าเพื่อนฟังจบหลายคนจะต้องแอบคิดในใจว่าเฮ้ยนี่คือฉันเองหรือเปล่าชัวร์เราเคยเป็นเหมือนกันป่ะพอถึงเวลานอนแล้วแต่พอเอนหลังลงไปหลับตาไปเท่านั้นแหละอยู่ดีๆสมองก็เริ่มคิดเรื่องงานซะอย่างนั้นเหมือนหัวสมองเรามันไม่ชาร์จดาวตามเพื่อนคิดไปเรื่อยว่างานตรงนั้นความจริงถ้าฉันทำแบบนี้น่าจะได้คำตอบนะเฮ้ยไอโปรเจกต์นั้นมันได้วิธีแก้แล้วนี่ว่าจากการที่เรากำลังหลับตาอยู่แท้ๆไอเดียบันเจิดขึ้นซะอย่างนั้นสุดท้ายกว่าจะได้นอนตาไปเป็นชั่วโมงกว่าถ้าเพื่อนมีไอทั้งหมดที่โมพูดมานะก็ยินดีด้วยค่ะเพื่อนกำลังมีอาการที่เรียกว่าเสพติดความขยันหรือที่ในวงการจิตวิทยายุคนี้เขาเรียกกันว่า toxic productivity ความขยันที่เป็นพิษไออาการพวกโมบอกเลยนะว่ามันน่ากลัวมากเพื่อนน่ากลัวมากๆเพราะว่ามันชอบแฝงตัวมาในคราบของความเป็นคนทะเยอทะยานความสู้ชีวิตของเราความมุ่งมั่นในหน้าที่การงานซึ่งดูภายนอกก็คือแบบอุ๊ยเราขยันขันแข็งจังเลยแต่ความจริงข้างในกรอบแห้งไปหมดแล้วเพื่อนพอเราหยุดพักปุ๊บสมองมันจะลงโทษตัวเองทันทีด้วยความรู้สึกผิดหรือว่าความรู้สึก guilt ทันทีเรื่องพวกนี้คือเกิดขึ้นกับตัวโมจริงๆเลยนะตอนโมอยู่ที่ญี่ปุ่นก็คือเผชิญกับปัญหานี้หนักมากจนสุดท้ายก็คือกลับมาอยู่ที่ไทยเนาะมาปรึกษาจิตแพทย์โดยตรงเลยและตอนนี้ก็ได้ตกผลึกมาเรียบร้อยละกลายมาเป็นเทคนิคที่ทำแล้วมันเวิร์กและความคิดแบบขยันเวอร์แต่ว่าท็อกซิกมันหายไปแบบ 100% เลยเพื่อนเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะว่ามีอะไรกันบ้างมาเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยเราจะต้องเปลี่ยน mindset จากคำว่าทำเยอะให้กลายเป็นทำคมก่อนคนที่เสพติดความขยันส่วนใหญ่เพื่อนรวมถึงตัวโมด้วยเนาะบางทีมันจะมีหลุมพรางที่เรียกว่า fake productivity คือในวันๆหนึ่งยุ่งมากทำงานสารพัดไปหมดแต่พอจบวันปิดคอมแล้วก็นั่งถามตัวเองว่าวันเนี้ยฉันทำอะไรไปบ้างความสำเร็จที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันมันคืออะไรบ้างวะวันนี้คำตอบที่ได้ก็คือว่างเปล่านึกไม่ออกซะอย่างนั้นเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเราเอาพลังงานทั้งหมดไปกระจัดกระจายให้กับงานที่มันหยุ่มหยิมเช่นมีแจ้งเตือนอีเมลปุ๊บเราต้องตอบทันทีน้องในทีมทักมาให้ตรวจงานมาปรึกษาปุ๊บต้องทำทันทีหรือว่าประชุมที่แบบมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่มันมีถี่มากในแต่ละวันทำเป็นเล่นของพวกนี้มันสูบพลังงานเราไปหมดเลยนะเพื่อนพอถึงเวลาต้องทำงานที่มันสำคัญต้องใช้แรงเยอะๆจริงๆสมองเราไม่เหลือพลังงานส่วนนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรื้อวิธีการทำงานใหม่เราจะเลิกใช้ไม้บรรทัดตัววัดอันเดิมแล้วเพื่อนโมก็เลยเปลี่ยนมาทำแบบนี้ดูมาข้อแรกเราจะเลิกใช้ to do list ที่ยาวไปหางว่าวละไอ้ประเภทที่เขียนมาแบบ10-20 ข้อคือจบค่ะเพื่อนโยนทิ้งไปได้เลยเราจะมาใช้กฎ rule of three แทนก็คือเลือกงานที่มันมี impact สำคัญที่สุดแค่3อย่างต่อวันเท่านั้นเอาเป็นแบบว่าถ้าเกิดว่าทำครบ3อย่างปุ๊บถือว่าวันนี้เราชนะแล้วจบวันแฮปปี้ค่ะส่วนงานที่เหลือหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าทำก็คือถือว่าเป็นโบนัสแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ทันก็ช่างมันไว้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นิยามคำว่าขยันเราก็ต้องสะกดจิตมันเนาะว่าเราต้องเปลี่ยนมันนะการฝืนนั่งหลังขดหลังแข็งทำงานหน้าคอม10 ชั่วโมงเพื่อนแต่สมองเราเบลอไปแล้ว6 ชั่วโมงอันนี้คือพี่จิตแพทย์ที่โมคอนซัลท์อยู่เขาบอกมันไม่เวิร์กเลยเนาะโฟกัสให้เต็มที่มีสมาธิสุดๆแค่4 ชั่วโมงรวดเดียวจบแล้วเอาเวลาที่เหลือไปพักผ่อนดู Netflix ไปใช้ชีวิตให้สมองมันรีชาร์จหรือว่ากลับมาแล่นใหม่ในวันถัดไปเนาะอันนี้จะดีกว่าเยอะมากชอบอันนี้คือปลื้มส่วนตัวมากข้อนี้เลิศต่อมาเราต้องเข้าใจนาฬิกาชีวิตของตัวเองด้วยเพื่อนว่าคนเรานาฬิกาชีวิตมันต่างกันเนาะสมองมันแล่นไม่เหมือนกันบางคนจะเป็นสมองนกฮูกกระปรี้กระเป๋าตอนดึกคิดงานออกตอนดึกบางคนเป็นมนุษย์นกกระจอกเทศตอนเช้าตู่นี่คือสุดยอดแห่งแบบความคิดสร้างสรรค์เราจะต้องสังเกตเนาะว่าเราเป็นแบบไหนกันแน่อย่างโมตอนเช้าก็คือสมองดีมากเลยช่วงแบบ9 โมง 10 โมง 11 โมงเที่ยงแต่ว่าหลังจากนั้นช่วงตอนบ่ายนี่คือแบบM150เพื่อนเชื่อไหมกระดกไปขวดครึ่งมันง่วงมันล้าไปหมดเลยพลังงานในการทำงานคือมันดรอปหวบอย่างชัดเจนมากๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ฝืนทำงานยากๆช่วงนั้นวิธีโมก็จะเอางานพวกงานตอบคำถามชิลๆงานรูทีนที่มันใช้พลังงานสมองอ่อนๆน้อยๆอย่างเงี้ยเข้ามาทำแทนเนาะไม่ต้องแบบโฟกัสอะไรเยอะแยะแล้วอีกทีนึงที่โมเฟรชก็คือประมาณช่วง3 ทุ่มถึงแบบ5 ทุ่มอะไรกว่าเนี่ยอันเนี้ยการทำแบบเนี้ยเพื่อนมันจะช่วยให้เราเซฟพลังงานเราได้เยอะมากลองสังเกตตัวเองดูนะแล้วก็อีกทริคหนึ่งที่โมลองทำแล้วชีวิตมันเปลี่ยนเลยคือการสร้างตู้คอนเทนเนอร์ให้กับงานหยุ่มหยิมกระจุกกระจิกคือเมื่อก่อนนะพอไลน์เด้งปุ๊บสมองโมคือต้องสลับโหมดไปมาตลอดคู่กับทำงานจริงๆด้วยการทำอย่างเงี้ยเพื่อนมันทำให้สมองเราล้ามากๆเนาะทีนี้โมก็เลยเปลี่ยนใหม่จ้าก็รวบรวมงานประเภทการตอบแชทตอบเมลอย่างเงี้ยการเซ็นเอกสารให้น้องไปอยู่ในเวลาเดียวกันให้หมดเลยก็เหมือนอยู่ในกล่องนึงเนาะแล้วก็ตั้งเวลาไว้ว่าเราจะเช็คงานเช็คอีเมลแค่ตอนบ่ายโมงกับตอน4 โมงเย็นครั้งละ30 นาทีไม่เกินเนาะระหว่างวันก็ปิด notification ไปเลยจ้าการที่เราไม่ถูกขัดจังหวะบ่อยๆเนี่ยมันช่วยลดเรื่องความล้าของสมองได้มากเพื่อนต้องลองไปทำดูเจ๋งจริง นอกจากเรื่องการบริหารเวลาแล้วโมว่าเราก็จะต้องอัปเดตวิธีการทำงานให้ใจร้ายกับตัวเองน้อยลงด้วยอย่างแรกเลยคือตอนเนี้ยโมกำลังฝึกทักษะช่างแม่ง อาจจะไม่สุภาพเนาะอาจจะเป็นแบบช่างมันบ้าง the art of letting it go เพราะว่าเมื่อก่อนชอบติดกับดัก perfectionism ทุกอย่างจะต้องเป๊ะ 100% ซึ่งงานบางอย่างมันไม่จำเป็นต้อง 100% เนาะเพื่อนเนาะมันไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบขนาดนั้นเอาลองส่งงานเวอร์ชันที่มันเป็น 80% ดูบ้างซึ่งงานมันก็ใช้ได้เราลองส่งไปแบบนี้แล้วไปเทสฟีดแบ็กดูก่อนไหมต่อไปจ้าอีกข้อหนึ่งก็คือการตั้งเวลาเลิกงานที่มันสามารถจับต้องได้เพื่อนเป็นป่ะเราจะมีคำพูดติดปากแบบเฮ้ยขออีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วอย่างเงี้ยรู้ตัวอีกทีก็เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วตี 1แล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งกฎเหล็กกับตัวเองคุยกับตัวเองให้ชัดเจนไปเลยว่า6 โมงเย็นหรือว่าเลทที่สุดก็คือไม่เกิน 1 ทุ่มนะอย่างนี้เนาะแล้วก็ถึงเวลาจะต้องปิดคอมแบบจริงจังและเมื่อเราปิดคอมแล้วก็คือต้องปิดโหมดทำงานจริงๆนะเราจะไม่หยิบมือถือมาเปิดดูไลน์กลุ่มงานเด็ดขาดจะไม่คิดเรื่องงานเด็ดขาดหลังจากนั้นจะให้เป็นเวลาของตัวเองเวลาของคุณแฟนหรือว่าครอบครัวแบบเต็มค่ะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดจ้าเรื่องที่ยากที่สุดก็คือการจัดการกับความรู้สึกผิดหรือว่า managing the guilt โดยเฉพาะช่วงแรกที่เราพยายามจะหยุดขยันมันจะเป็นเวลาที่แบบรู้สึกผิดตอนที่ตัวเองนั่งอยู่เฉยๆหรือว่านอนโง่ๆดูหนังเนี่ยโมอยากจะให้เพื่อนสูดหายใจลึกๆแล้วก็ท่องประโยคนี้สะกดจิตตัวเองไว้เพื่อนว่าเฮ้ยการพักผ่อนมันไม่ใช่การขี้เกียจแต่มันคือการชาร์จพลังงานเนาะพลังกายพลังใจช่วยให้เรามีแรงเข้าไปสู้ต่อในวันพรุ่งนี้ความรู้สึกผิดแกคือฉันรู้ดีว่าแกหวังดีแต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นเวลาพักผ่อนของฉันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์ฉันจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดเลยนะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ยอมหยุดพักเลยสักวันร่างกายและสมองของเรามันจะเลือกบังคับให้เพื่อนได้พักเองในอนาคตในรูปแบบของความป่วยภาวะหมดไฟเบิร์นเอาทั้งหลายเนี่ยซึ่งโมคิดว่าถ้ามันถึงจุดนั้นขึ้นมามันแบบความเสียหายมันเสียหายมากกว่าการที่เรายอมหยุดพักในแต่ละสัปดาห์วันละ2 วันโอเคสุดท้ายนี้นะโมก็จะบอกว่าโมไม่ได้บอกให้เพื่อนเปลี่ยนทุกข้อนะจริงมันยากโมเข้าใจลองเลือกไปปรับใช้ดูเนาะสักข้อ2 ข้อก่อนก็ได้เริ่มต้นง่ายๆวันหยุดนี้อนุญาตให้ตัวเองได้นั่งจิบกาแฟเฉยๆบ้างมองนกมองไม้มองหมามองแมวตามถนนไปโดยที่ไม่เปิดคอมทำงานเอาลองดูสัก1 วันเต็มๆลองทำดูก่อนเพื่อนถือเป็นก้าวแรกของการใจดีกับตัวเองนะก็สู้เขามีอะไรก็มาอัปเดตคอมเมนต์มาให้โมฟังด้วยนะจ๊ะไปละบาย